ค่ะเต้ยนะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการมาเที่ยวคนเดียวค่ะคลิปนี้น่าจะพูดยาวนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบพูดเยอะเพราะว่าอยากจะเล่าให้ฟังจริงๆว่าการมาเที่ยวคนเดียวครั้งแรกในชีวิตของเต้ยรู้สึกยังไงบ้างขอแอบบอกก่อนนิดนึงว่าไอ้เรื่องข้อดีข้อเสียของทั้งหมดที่เต้ยพูดมามันเป็นข้อดีและข้อเสียที่เต้ยค้นพบด้วยตัวเองนะคนอื่นอาจจะไม่ได้แบบคิดแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยออกตัวไว้ก่อนเป็นประสบการณ์ตัวเองล้วนๆนะคะอาจจะแบบมองตรงนี้บ้างเพราะว่าจดไว้กลัวลืม เริ่มที่ข้อเสียก่อนดีกว่าข้อเสียก็มีอยู่ว่าเวลาที่ทำอะไรแบบโกโก้กังปัญญาอ่อนมันไม่มีใครให้หันไปเก้อด้วยนึกออกปะสมมติกินข้าวแล้วมันตกออกจากปากอย่างเงี้ยเราก็จะแบบอุ๊ยไม่มีใครให้เก้อด้วยถ้าเรามีเพื่อนเราก็อาจจะแบบว่า ตกมีอะไรติดฟันเราอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเก็บไว้กินพรุ่งนี้อะไรเงี้ยวันก่อนกินเฟรนช์ฟรายกินขนมก็แล้วนู่นนี่นั่นก็แล้วมีพนักงานมาคุยด้วยเราก็ยิ้มให้เขาแบบมีความสุขมากนั่งอ่านหนังสือพอมาถึงห้องส่องกระจกมายองเนสติดอยู่ตรงนี้นึกออกปะมันก็เขินไงต่อไปข้อเสียข้อที่2ค่ะเวลาลืมเอาของมามันไม่มีใครให้ยืมเว้ยล่าสุดพกครีมมาที่บ้านมันเป็นกระปุกแบบเล็กๆใช่ปะเตรียมมามันเป็นแบบไซส์เวลาเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยพอถึงเวลาจะใช้ครีมใช่ปะเปิดกระเป๋าเปิดออกมาหมุนกระปุกครีมเปิดมาหมดครีมหมดเกลี้ยงก็คือไม่มีใครให้ยืมของเวลาเราลืมเอามาข้อที่3ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในทริปนี้เราเป็นคนจ่ายเองทั้งหมดไม่มีใครให้หารเลยจะเป็นค่าเดินทางหรือว่าค่ากินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องจ่ายคนเดียวหมดปกติเวลาเราไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีตัวหารใช่ไหมมันก็จะไม่แพงมากเราก็ต้องจ่ายแบบเต็มคนเดียวต่อไปข้อที่4ค่ะเรื่องของอาหารไม่สามารถสั่งเยอะได้นะคะเพราะว่ามาคนเดียวเดี๋ยวจะกินไม่หมดข้อเสียสำหรับเต้ยก็คือเราจะได้ลองอาหารน้อยมากๆเหมือนแบบสมมติมากับเพื่อนนี่ใช่ปะสั่งแบบแกงส้มแกงนู่นแกงนี่ผัดนู่นผัดนี่เราก็แบบได้ชิมหลายอย่างไงแต่ว่าถ้ามาคนเดียวก็ได้ไม่กี่อย่าง1อย่าง2อย่างเนี่ยเพราะว่ากินแบบไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะเหลือข้อที่5อันนี้สำคัญมากแต่สำหรับเต้ยก็ชิวๆนะก็ขำๆมันไม่มีใครถ่ายรูปให้เว้ยต้องตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายรูปตัวเองหรือไม่ก็แบบเอากล้องไปแบบตั้งกับขอนไม้เก้าอี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเฟรมมันก็จะแบบไม่ได้สวยมากเอียงบ้างอะไรบ้างก็มา adjust ทีหลังได้ค่ะ1 2 3 4 5ต่อไปข้อที่6ค่ะมันเป็นเรื่องของการเดินทางก็คือเราขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นแต่ว่าอันเนี้ยแล้วแต่ด้วยว่าเราไปเที่ยวที่ไหนเนาะแต่ว่าคราวเนี้ยเต้ยมาเที่ยวที่เกาะเต้ยดันขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเต้ยก็ไม่สามารถที่จะแบบแว้นมอไซค์ไปชิลรอบเกาะได้อะไรเงี้ยแต่ล่าสุดลองฝึกแล้วมันเริ่มได้แล้วนะเริ่มแบบไปตรงๆได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าคราวหน้ามาเองจะเช่ามอไซค์ขี่ได้แล้วคิดว่าขี่ได้แล้วต่อไปข้อสุดท้ายค่ะอันนี้แถมเลยเวลามาเที่ยวคนเดียวนะมันก็จะต้องหลอนสิ่งลี้ลับบ้างนึกออกปะสมมติมันมืดอย่างเงี้ยเราอยู่คนเดียวจินตนาการเราก็ทำงานไงจะมีอะไรไหมนะใครจะมาเคาะประตูไหมนะเสียงอะไรนะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความหลอนๆนิดนึงแต่ว่าคือเต้ยเป็นคนนอนคนเดียวได้อยู่แล้วแล้วก็ชิลคนเดียวพอได้อยู่แล้วก็เลยแบบว่าไม่ได้กรี๊ดมากอะไรอย่างเงี้ยในห้องน้ำมันก็จะมีแบบตุ๊กแกเพื่อนเต้ยอยู่เวลาเราเปิดประตูเข้าไปจะอาบน้ำใช่ปะเปิดปึ๊กเราก็จะเห็นคุณตุ๊กแกเนี่ยเขาแบบมีคนมาแล้วเขาก็รีบแบบหนีออกไปตามรูเล็กๆเห็นมา2 วันแล้วถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็กลัวนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเห็นเขาแล้วเขาหนีไปแล้วเราก็จะแบบโอเคเขาเป็นเพื่อนเรา อะไรประมาณนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงแต่ว่าโอเคโดยรวมอยู่ได้ทั้งหมดเมื่อกี้ก็คือข้อเสียของการที่เต้ยได้ค้นพบจากการมาเที่ยวคนเดียวแต่สำหรับเต้ยข้อเสียทั้งหมดนั้นคือชิลมากโอเคมากไม่ได้มีปัญหาอะไรกับข้อเสียเหล่านั้นเลยแต่มันตลกดีพูดถึงข้อเสียไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีกันแต่ว่าตอนนี้ขอพักไปมีไทม์ไปเซลฟ์แคร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะด้วยการไปดูเลยหลังจาก
เราเซลฟ์แคร์ดูแลตัวเองไปกับการนวดแล้วก็กับการสครับเรียบร้อยแล้วนะคะดูแลผิวหน้ากันนิดนึงใช้น้องคนนี้นะคะกลอรี่คนดีคนเดิมเหมือนตอนนั้นที่ใช้ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะเป็นน้องเซรั่มแก้มใสปรื๊บหอมมากนะคะกลิ่นก็คือดีไม่มีอันตรายใดๆเลยแล้วก็เนื้อเซรั่มดีมากๆตามเคยใช้มาแบบสักพักใหญ่ๆมากๆแล้วเนาะตั้งแต่ช่วงญี่ปุ่นนั้นก็รู้สึกว่าแบบผิวเราอ่ะมันสามารถที่จะต่อสู้กับมลภาวะหรืออะไรได้คือมันแข็งแรงขึ้นจริงๆนะคะรอยแดงอะไรก็ลดลงผิวไม่แห้งไม่ลอกสิวผงสิวผดอะไรก็ดีขึ้นดูได้เลยเป็นเช่นนี้เลยล่ะพูดถึงฮีโร่อินกรีเดียนของเจ้ากลอรี่เซรั่มแก้มใสตัวนี้นิดนึงนะคะก็คือพอสเลค่ะเป็นจุลินทรีย์ใต้ทะเลลึกที่เขาแบบไปวิจัยมาแล้วก็จะมีไนอาซินามายแล้วก็เซรามายด้วยนะคะสำหรับปกป้องปกป้องและปลอบประโลมผิวเรานะคะนี่ชอบมากเลยอ่ะชอบความรู้สึกหลังจากที่ใช้นะคะแล้วจับหน้าตัวเองแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหน้านุ่มหน้าเนียนผิวนุ่มเด้งแล้วก็มีความโกลว์ขึ้นมาแบบนี้เลยแนะนำให้ซื้อจากตัวแทนแล้วก็ช่องทางจำหน่ายที่เป็นของแบรนด์เขาจริงๆนะคะตามนี้เลยตรึงจะได้แบบปลอดภัยแล้วก็ได้ใช้ของดีจริงๆนะคะตัดมาที่ข้อดีค่ะข้อดีของการมาเที่ยวคนเดียวมันแบบดีมากคือเราอะชอบการมาเที่ยวคนเดียวมากเลยอะนี่เป็นการมาเที่ยวคนเดียวครั้งแรกแล้วเราก็รู้สึกว่าเราตัดสินใจได้ถูกต้องมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่านี่คือของขวัญสำหรับตัวเองมากๆเลยมาเริ่มกันที่ข้อดีข้อที่1ค่ะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแบบล้วนๆเลยค่ะเป็นมีไทม์สำหรับเราคนเดียวเท่านั้นมีไทม์ข้อที่2ค่ะคือเราสามารถทำตามใจเราสามารถทำตามใจตัวเองได้แบบทุกอย่างไม่ว่าเราจะตื่นกี่โมงนอนกี่โมงอยากจะเดินไปไหนอยากจะทำอะไรกินข้าวตอนไหนอะไรแบบเนี้ยเราไม่ต้องสนใจใครทั้งสิ้นเพราะเต้ยรู้สึกว่าในโลกของการใช้ชีวิตแบบจริงๆอะนะแบบที่ไม่ได้มาพักอย่างเงี้ยเราต้องเจอคนเยอะมากบางทีเราไม่ได้ทำตามใจตัวเองทั้งหมดมันก็ต้องมีการอารมณ์อร่วยดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีพื้นที่สำหรับตัวเราที่เราจะได้ทำตามสิ่งที่ใจเราอยากได้หรือสิ่งที่ใจเราสบายจริงๆอะมันก็ยากนิดหนึ่งข้อดีข้อที่3ก็คือเราไม่ต้องห่วงแล้วเราก็ไม่ต้องพะวงหรือว่าแบบรอใครเลยอะมันคือแบบความฟรีดอมทางจิตใจของเราล้วนๆแฮปปี้มากข้อดีข้อที่4ค่ะส่วนตัวนิดนึงไม่ต้องทำเหรัญญิกคือการมาเที่ยวคนเดียวมันคือการจ่ายตังค์เองทั้งหมดใช่ปะมันก็จะต้องไม่มีการมานั่งปวดหัวว่าเอ๊ะมึงจ่ายตังค์ไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวกูต้องจดก่อนเท่านี้ค่ากินอันนี้เท่านี้ใช่ไหมนู่นนี่นั่นบางอันบางคนอันนี้ไม่กินอันนี้ไม่จ่ายอันนี้จ่ายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบมานั่งจดบางทีมันก็มึนไงแต่ว่ามันก็สนุกดีข้อดีข้อที่5เราได้ใช้ชีวิตแบบช้าชิลสโลไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ในเมืองเนาะมันก็ไหนจะต้องรีบไปให้ตรงเวลาไหนจะต้องทำให้มันทำงานเร่งมันใช้ชีวิตเร่งไปหมดอะไรเงี้ยการที่มาเที่ยวคนเดียวได้ซึมซับบรรยากาศใดๆมันก็คือได้ใช้ชีวิตอีกเพจซิ่งหนึ่งที่มันช้าชิลแล้วเต้ยรู้สึกว่ามันเฮลตี้มากๆข้อที่6ค่ะสำหรับคนเป็น introvert อย่างเต้ยนะคะนี่คือการชาร์จแบตที่ดีที่สุดเลยดีสุดคนที่แบบชอบคิดมากคิดเยอะนี่แหละมาเที่ยวคนเดียวชิลข้อที่7มันเป็นการได้ out of comfort zone เพราะว่าการมาเที่ยวคนเดียวบางทีคนอาจจะแบบเฮ้ยมาเที่ยวคนเดียวเหรอเป็นอะไรหรือเปล่าเครียดหรือเปล่าจะไหวเหรออยู่ได้เหรอเป็นห่วงจังเลยคือเราเข้าใจนะแต่ว่าเราแค่คิดว่านี่มันเป็นการต่อสู้กับความกลัวของตัวเองความกังวลของตัวเองคือหลังๆเต้ยรู้สึกว่าเต้ยติดอยู่ในคอมฟอร์ตโซนของตัวเองค่อนข้างเยอะอยู่กับความกังวลค่อนข้างเยอะความกลัวความคิดมากคิดเยอะอะไรก็ไม่รู้ตุกติ๊กอะไรเงี้ยเนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องมารีเฟรชตัวเองเว้ยไม่เป็นไรเอาใหม่เริ่มใหม่ข้อที่8หลายข้อจังเลยนั่งอ่านหนังสือ
ที่เราแทบจะไม่เคยแตะมันเลย ก็คือเราได้มาอ่านหนังสือจริงๆใช้เวลากับการแบบอ่านหนังสืออ่านเสร็จสักพักหนึ่งลมตีหน้านั่งอยู่ริมทะเลลมตีหน้าปุ๊บหลับเสร็จปุ๊บตื่นเสร็จปุ๊บอ่านต่ออะไรอย่างเงี้ยต่อไปค่ะข้อที่เท่าไหร่เราไม่รู้ข้อนี้สำคัญมากๆค่ะคือเราได้รีเฟล็กตัวเองค่ะเพราะว่าการที่เราได้มาอยู่คนเดียวจริงๆเราไม่ต้องกังวลอะไรทางนั้นอะเราก็จะได้คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางทีเราอยู่ในเมืองมันไม่ได้มีเวลาให้นั่งคิดแบบนี้จริงๆอะแต่อันเนี้ยคือเต้ยอะตั้งใจตั้งเป้ามาเพื่อที่จะมานั่งคิดแล้วก็รีเฟล็กตัวเองด้วยนะคือเหมือนกับตั้งโกมาเลยว่าการมาเที่ยวคนเดียวครั้งเนี้ยเต้ยจะมาคิดสิ่งที่มันค้างอยู่ในหัวเต้ยทั้งหมดอะจะต้องตัดสินใจเรื่องนู้นเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ยก็คือใช้เวลาเนี้ยให้เกิดประโยชน์ที่สุดในการรีเฟล็กตัวเองแล้วก็ได้คำตอบในสิ่งที่ตัวเองตามหาค่ะมันก็อาจจะได้คำตอบนั้นหรือว่ามันอาจจะไม่ได้คำตอบที่มันชัดเจนมากแต่อย่างน้อยอะเราได้คิดกับมันได้ทำในสิ่งที่เราแบบจำเป็นที่จะต้องคิดหรือต้องทำจริง I wanna see you again, see you again. I don't wanna pretend. Let's do it again, do it again. It's worse when you're not here. Let's turn the clock back on. Something we've done before. Time's ticking like it always do. It's me and you. Stay until I go. อ่ะคือมันมีคนอ่ะมาคอมเมนต์ในรูปที่เต้ยลงไปใช่ไหมเต้ยลงรูปว่าเต้ยมาเที่ยวคนเดียวครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งเขียนมาว่าเขาอยากไปเที่ยวคนเดียวแต่เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก็เลยอยากจะตอบว่าให้จองที่พักเป็นอันดับแรกค่ะแล้วจองที่พักที่ไม่สามารถรีฟันเงินคืนได้ด้วยจองไปเลยแบบใจอ่ะข้อที่2ก็คือพยายามแข็งใจไว้ค่ะเพราะว่าเมื่อเพื่อนเรารู้ว่าเราจะมาเที่ยวอ่ะเขาก็จะอยากมาด้วยก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่อยากและตั้งใจจะมาเที่ยวคนเดียวแต่ว่ายังไม่กล้านะคะเต้ยก็ลองต่อสู้กับตัวเองเหมือนกันค่ะเราต้องหนีจากความกลัวของตัวเองให้ได้เอาออฟคอมฟอร์ตโซนนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เคยมาเที่ยวคนเดียวแล้วเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาคุยกับเต้ยได้นะคะอยากคุยจะรออ่านเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอย่าลืมนะคะเราสามารถดูแลคนได้เยอะแยะมากมายเราไปทำงานเราเจอคนนู่นนี่นั่นเราแคร์ความรู้สึกใครก็ได้แต่สุดท้ายแล้วคนที่สำคัญที่สุดที่เราอย่าลืมดูแลแล้วก็ให้กำลังใจก็คือตัวเราเองค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็ขอเอา energy แล้วก็ความสุขที่เต้ยได้มาเที่ยวคนเดียวมาบ่มเพาะไว้เนี่ยส่งให้ทุกคนเลยนะคะส่งความรักให้ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย Let's do it again.